สวัสดีค่ะทุกคนเราก็กลัวเรนโบว์จะเหงาก็เลยเอาเรนนี่มันอยู่เป็นเพื่อนแล้วแบบน้องดื้อมากทุกคนทั้งกัดทั้งเสียงดังทั้งสารพัดเลยนะคือเนี่ยแหละเขาเรียกนกส่วนเรนโบว์ก็งงคงจะงงว่าแม่ทำอะไรเรนโบว์หัวจะปวดกับน้องอะไรเรนโบว์ก็งงเรนโบว์เงียบแล้วก็อ้อนแต่เรนนี่นี่คือแบบกัดเรนโบว์แบบลื้อข้าวของกัดโน่นนั่นนี่เสียงดังอะไรคือสุดยอดนะทุกคนเบิร์ดเลิฟนี่ดื้อจริงๆทุกคนเสียงดังมาก